แบบนี้อร่อยมากชอบเห็นหอมหัวใหญ่ๆต้นใหญ่ตื่นเต้นมากเลยค่ะชอบคุณแม่จากสระบุรีเอามาฝากมาเยี่ยมแล้วก็เอามาฝากด้วยมาฝากเยอะเพราะว่าลูกชายน้องโอมปลูกผักเห็นแล้วตื่นเต้นมากเลยชอบอร่อยด้วยทำข้าวผัด